Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 5 de Revamp. Es el segundo video que estoy grabando en el día, y el video anterior pues fue de Shine, y la reacción más todos los pensamientos finales como que me duró 3 horas de grabación, así que ahorita solo me está quedando como 40 y algo minutos de tiempo para esta reacción, así que vamos a acelerar todo. Así que nada chicos, esta vez no va a haber intro, así que sin nada más que decir, comencemos con el video. En un accidente y quedamos separados. Orfanato Michael. Ok. เฮ้ยเด็กใหม่จับบอลใช้ได้นี่เราชื่อเจดนะสนใจมาร่วมทีมฟุตบอลเดี่ยวกับเราปะ O sea que ese orfanato está ligado a esa iglesia, a donde siempre va el chico este. ก่อนที่ในอีก3 ปีต่อมาเหตุการณ์เลวร้ายในคืนนั้นจะเกิดขึ้น ปันอะไรเฮลีเกิดอะไรขึ้นพวกมันบุกเข้ามาแล้วอะเจดอ่ะ Jet. Ese es Ramil. Ramil estuvo en ese entonces también. Ahí claramente vi que era él. Su perfilcito. Y el collar. No, pues ahora estoy más confundida que antes. Justo recordó eso la noche en que durmieron juntos. Uy. Porque estabas todo lindo dormidito ahí. No, mentira. Estaba todo confundido mi pobre niño. Después de despertarse. อย่าทำแบบนี้กับผมเลยครับคุณรามินฉันทำอะไรพยายามเข้าใกล้ผมคุณเป็นแวมไพร์ผมเป็นฮันเตอร์เรา2 คนเป็นศัตรูกัน No tiene por qué ศัตรู serlo. แบบไหนถึงได้กอดได้จูบกันบนเตียงละปันเราต่างก็มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันไม่ใช่หรอปันอย่าใช้พลังนั้นกับผมอย่าอ่านใจผมอีก Quizá eso también fue, o sea, el ver a Ramira y fue como una representación de verlo en su mente. โทษนะ Otra ต่อ vez. จากนี้ฉันจะไม่ใช้พลังนั้นอีกถ้านายไม่อนุญาต
ตอนนี้นายคงสับสนอยู่ ฉันจะให้เวลากับนายทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะ Si nos ayudas a entenderlo, creo que sería mejor. Porque auxilio, ¿él realmente estuvo ese día o fue él metiéndose en su mente? Tengo más preguntas que respuestas. Nàiท่านสั่งให้ปล่อยเพื่อนๆของคุณปัน ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดีครับ ผมให้พวกเขารออยู่ด้านล่าง รบกวนคุณปันช่วยพาพวกเขากลับไปด้วยนะครับ คุณปันกลับแล้วครับนายท่าน นายกำลังสงสัยกับการกระทำของฉันใช่ไหมเมทัศน์นายท่านคงมีเหตุผลให้เชื่อใจคุณปัน เรื่องนั้นผมไม่ไปก้าวไก่หร Les อก digo que confíe en sus decisiones. แต่ในเมื่อนายท่านได้พลังทั้งหมดกลับคืนมาแล้ว ผมว่า ถึงเวลาสมควรที่จะจัดงานสถาปนาให้นายท่านกลับ Ceremonia de ascensión. กฎของชูเอลสักทีนะครับ ผมไม่อยากให้นายท่านลืมว่าตัวเองเป็นใคร มีหน้าที่ยิ่งใหญ่อะไรรอท่านอยู่ ส่วนเรื่องมนุษย์กับแวมไพร์ยังไงเราก็อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกครับ No. Eso no es cierto. Pregúntale a Mark. Mark hizo que puedan coexistir.สวัสดีครับคุณลูกค้า ผมจะโทรมาแจ้งว่าเครื่องโบราณที่ส่งซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางเราต้องขออภัยที่ปิดร้านในชั่วคราวด้วยนะครับผม แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร้านจะกลับมาเปิดเป็นปกติครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสะดวกสามารถกลับเข้ามารับได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม ครับ ตั้งแต่ที่แกแยกตัวออกมา ฉันไม่เคยมาที่ร้านของแกเลยร้านแกน่ารักดีนะสมเป็นแกดี ขอบใจนะแต่แกพูดเรื่องราวของแกมาเลยก็ได้ ฉันอยากรู้เหตุผลจริงๆ ว่าทำไมแกถึงทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ บอกความจริงฉันมาเถอะปันทายาทคนสุดท้ายของโชโนเอลทำอะไรแก Lo enamoró, bebé. สิ่งที่แกรู้สึกกับเขา มันขนาดนั้นแล้วใช่ไหมปัน No แล้ว se แก lo จะยัง negó. ไงต่อ แกจะเปิดร้านกับน้ำชาของแกที่นี่เหรอ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันเลยถ้าจะพาเป้ามาอยู่ที่นี่ ฉันก็ต้องไปเคลียร์เรื่องทั้งหมดให้ได้ก่อน แล้วพวกแกล่ะ พวกแกจะยังทำภารกิจต่อไว้ใช่ไหม Claramente. No creo que Jet se detenga. ต่อให้ไม่มีแก
เจดก็ไม่ล้มเลิกภารกิจนี้ง่ายๆหรอกขอโทษนะยังบอกแกตรงๆแต่ถ้าแกไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก แกต้องตัดใจจากรามินให้ได้โอเคไหม No. ฉันจะพยายามนะ Ay, no. Le va a partir el corazoncito a mi Rami. No, ahora cada vez que vea las rosas lo va a recordar. ขอโทษที่นะป้องต้องให้มาส่งถึงที่นี่เลยอะไม่เป็นไรครับ ปกติทางร้านก็มีบริการส่งอยู่แล้วอะหน้าตึงเชียเป็นอะไรหรือเปล่าเล่าให้หมอฟังได้นะ คุณหมอไปดูแลคนไข้เลยครับเคสฉุกเฉินไม่ใช่หรอ หมอยังพอมีเวลา ไหนเล่าให้หมอฟังสิผมลองทำตามที่หมอบอกเลยนะครับ แต่มันก็เฟลอยู่ดีอะเหมือนพี่ชายเขามีบางอย่างกำลังปิดบังผมอยู่ ¿Será que él sabe que Pan es su hermano? ก็เลยเป็นเหตุผลไม่อยากผมไปอยู่ด้วย หมอว่าก็ไม่ได้เฟลนะ เพราะอย่างน้อยก็รู้ว่าพี่ชายไม่ได้ไม่อยากให้ปกป้องอยู่ด้วย เขาแค่มีเหตุจำเป็น แล้วมันต่างกันไงครับ สุดท้ายผมกับพี่ชายก็ไม่อยู่ด้วยกันอยู่ดีต่างสิผมไม่ได้เกลียดยังไงต้องมีสักวันแหละ No es que no quiere, es que no ตอน puede. เนี้ยปกป้องอ่ะแค่ต้องรอเวลา เมื่อไหร่ที่พี่ชายพร้อมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหาปกป้องเอง งั้นบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเลิกเวรเจอกันหมอ Oh, หมอครับ amo que siempre le dice lo que necesita ผม escuchar. ทำงานแล้วอะ Uy, quería quedarse un ratito más con él. Y por eso vino entonces. No fue parte de su trabajo. น้ำหมุนทำให้พวกเรารู้สึกดีขึ้นแต่ถ้าลองสิครับ ในสายตาของนายช่างดูเหมือนคนป่วยที่ต้องการให้นายรักษามากเลยสินะ แต่ท่านก็มีพลังรักษาอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องให้ผมรักษาเลยนี่ครับ เป็นหมอห้ามปฏิเสธคนไข้สิ ถ้างั้น คนไข้อาการเป็นอย่างไรครับ ลองเล่าให้หมอฟังสิ Mal de amores, bebé. มีเรื่องไม่สบายใจอะไรที่ปรึกษาเมทัศน์กับพีอาร์ไม่ได้หรอครับ เรื่องคุณปันใช่ไหม เรื่องวุ่นวายดีนะครับ คุณปัน คนที่กดคำสาปให้นายท่านดันกลายเป็นคนของพวกนั้นที่สำคัญนายท่าน ผ
ผมรู้สึกสงสารคุณปันนะ ที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับพวกเรา คงอึดอัดน่าดูอะ Les decía, como que él queda en medio de เพื่ ambos อนนายไม่สง mundos. สารกันบ้างเลยเหรอ También, bebé. แต่นายท่านได้รับผลประโยชน์เต็มๆเลยนะครับ เป็นอิสระ ได้รับพลังกลับคืนมา แล้วก็กำลังจะได้สถาปนาเป็นผู้น Pero eso no llena el otro vacío. แต่ฉันต้องเสียปันไปนะ ำผมไม่รู้หรอกนะว่า ไองานสถาปนาเป็นผู้นำมันสำคัญกับท่านแค่ไหนอะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าต้องทำให้เสียคนรักไป ผมว่า ผมคงไม่เลือกเส้นทางเนี่ย ผมยอมเห็นแก่ตัวนะ ทำในสิ่งที่ผมอยากท O sea que hay la posibilidad de que cambie de camino. เพราะแบบนี้สินะ นายถึงเลือกใช้ชีวิตแบบมนุษย์ ำครับ ผมมีความสุขที่เลือกแบบนี้ แล้วนายท่านเนี่ย ก็ลองคิดดูนะครับ ว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหน ทำตามหน้าที่ หรือทำตามหัวใจ Qué ส่วน lindo, ในเรื่องส bueno. ถาปนาเนี่ย ผมว่า Ahora entiendo por qué es el único con el que pudo abrirse, el único al que le pudo decir algo así. Por eso le dijo, hay algo que no le puedas decir ni a Metas, ni... Digo, ni a... Claro, ni a Metas, ni a... Sí, a Ciar, obviamente no le puedo contar algo como esto. Y Metas, supongo que, pues, para él la prioridad es que él retome el liderazgo. Entonces, él es el único que de algún modo podría entender sus sentimientos como humano, desde una ก็ล visión องคิด humana. ดูนะครับ ว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหน ทำตามหน้าที่ หรือทำตามหัวใจ Delante le dije Metas, ¿no? Ah, ส่วนในเรื่องสถาปนาเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะเลื่อนออกไปได้นะครับ แวมไพร์พวกนั้นอยู่มาเป็นร้อยปีโดยไม่มีนายท่านยังอยู่ได้เลย รออีกสัก100 ปีไม่เห็นเป็นไรนะครับ sin más, แต่มนุษย์มีอายุ sin ขัย más, จำกัด sin นะครับ menos. ไม่ได้เหมือนแวมไพร์อย่างพวกเรา แทนที่จะมาดู Tiene แล un พวกเรา punto. เนี่ย เอาเวลาไปดูแลคุณปันดีกว่าไหมครับ อยู่กับคุณปันให้มีความสุข Ay, pero aquí tenemos el mismo problema. Uno de ellos es inmortal, el otro es mortal. ¿Cómo ฉันเข้าใจ funcionaría? นะเมคินขอบใจนายมากนะ ได้ครับ แต่ว่าเนี่ยนายท่านต้องอย่าลืมจ่ายเงินนะครับ เชิญแคชเชียร์ช่อง 4ได้เลยครับ Oh, ผมบอกแล้ว dime quién. ขยันด้วย ถ้าเกิดว่ามีอะไรบอกได้เลย ครับนะไปตรงนี้นะป่ะ พี่ปัน พี่มาทำอะไรที่เนี่ย Vino a buscarlo. ห้องเลิกงานแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกลับบ้านกัน Oh, เดี๋ยวพ่อมาวัน ¿ya เตียงแล้วนะ van a vivir juntos a partir de ahora? พี่นอนข้างล่างเองอะทำงานมาเหนื่อยๆจะได้นอนสบาย ไม่เป็นไรพี่ พี่ปันนอนบนเตียงเลย เดี๋ยวต้องนอนข้างล่างเอง ต้องจับต้องแข็งอ่ะ ตรงนั้นเหรอ Lo feliz que está con nada más estar aquí, แบบนี้แหละสบาย bajo el mismo techo con su hermanito. ลองลุกขึ้นมาก่อน หัวยังเปียกกันเลย เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกอันนี้ พี่ปันยอมให้ต้องอยู่ด้วยแล้วเหรอ ทำไมอะต้องไม่อยากอยู่กับพี่หรอ อยากสิพี่ปัน
ทำไมป้องถึงจะไม่อยากอยู่กับพี่อ่ะ Literalmente es lo que he estado pidiendo desde que ตั้ง eran ใจเรียน niñitos. แล้วกลับไปอยู่ที่บ้านนั้น ไว้มีวันหยุดเมื่อไหร่ก็เข้ามาค้างที่นี่ Ok, empezaremos con los fines de semana. ป้องพี่ไม่อยากให้ป้องคิดนะว่าพี่บักใส่ป้อง แต่พี่อยากให้ป้องมีอนาคตที่ดีป้องเข้าใจพี่ใช่ไหม แค่พี่ปันไม่รังเกียจป้องอ่ะป้องก็โอเคแล้ว Mm. พี่จะไปรังเกียจป้องได้ไงอ่ะป้องเป็นน้องชายคนเดียวของพี่นะไปนอนแล้วดึกแล้วพรุ่งนี้ป้องต้องมาช่วยพี่เปิดร้านตั้งแต่เช้า โอเคดิวป้องเป็นก่อนนาฬิกาปลุกพี่ปันที่ดู เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะอืม ปันดีนะพี่ปัน อันนี้นะ Mm. Es un amor. Lástima que para Pan la situación sea tan complicada que tiene que elegir. Se está deshaciendo de todo eso. El emoji de un vampirito y una rosa. ¿Pero qué decía? ¿Cómo escribe? Parece mi mamá. ปัน มึงมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ฉันขอโทษที่มารบกวนกลารดึกนะ ฉันคิดถึงนาย Mm, ฉันมาทวงคำตอบ แต่นี่มันยังไม่ถึงวันที่คุณให้เวลาผมเลยนะ แค่นี้ฉันก็คิดถึงนายจนทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว espera, había una fecha ปัน límite. ถ้านายอึดอัดที่อยู่กับแวมไพร์ตัวอื่นที่นู่น ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่กับนายก็ได้นะ ฉันนอนโซฟาก็ได้ Mm, ตัวฉันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ใช้พื้นที่ไม่เยอะ oh, คุณจะมาอยู่ที่นี่กับผมไม่ได้ adóptame prácticamente le está ที่นี่ไม่เยอะ diciendo. ตอนนี้น้องชายของผมมาอยู่ด้วย และผมไม่อยากให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้อะแต่ถ้าคุณต้องการคำตอบอะ Ay, no. Ay, no, งั้น no, ผม no, ปฏิ no, เสธ no. คุณเลยก็ได้ครับ No. มันกลับไปเชนเนลเถอะ เดี๋ยวที่ปัน Ay, Rami. ไม่เอาคำตอบแบบนี้ได้ไหม Me estás rompiendo el corazoncito, Pan. ถ้ามันเร็วเกินไปสำหรับนาย ฉันขอต่อเวลา ให้ฉันได้อยู่ที่นี่กับนาย ให้นายได้คิดได้ดีอีกที O sea que contigo cerca no va a pensar, bebé. ว่านาย Pero รักฉั me นไหม conviene. Así que tú quédate. งั้นผมไม่รู้ Que no piense que siga sus sentimientos. แต่คุณอยากให้น้องชายผมรู้ว่าคุณเป็นใคร ได้สิปัน ฉันจะไม่ทำให้น้องชายนาย รู้ว่าจะเป็นใครเด็ดขาด Oh. Siento que va a fallar en esa misión, pero bueno. Oh. นี่เป็นใครอ่ะ No, bueno, ya empezamos. ¡Ah! Se complicaba desde el inicio. นี่ใครอ่ะพี่ปัน นี่คุณรามินนะ แฟนพี่เหรอ ใ
ใช่ครับ ไม่ใช่ รามินรามินน้องชาย Ya se autoproclamaba su novio. เข้าใจผิดสิ ตกลงใช่หรือไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่นี่เป็นลูกค้าพี่อ่ะพอดีเขาไปทำงาน Es ที่ su ต่างจังหวัด proyecto de novio aún. Justo que se dio. แต่เขาเข้ามาที่กรุงเทพไม่มีที่พักพี่เลยเขามาอยู่นี่ก่อนครับนี่ปกป้องน้องชาย La mirada de recelo ฟังแล้ว lo evaluó de arriba a abajo. สวัสดีครับปกป้อง ชื่อความหมายดีจังเลยนะครับ ฟังแล้วดูแข็งแรงเหมาะที่จะปกป้องพี่ชาย Mm. Pues no dijo nada malo. แล้วพี่จะมาพักที่นี่กี่คืนอ่ะ แล้วเขาจะไปนอนตรงไหน ก็สัก2-3 คืนเนี่ยพี่น่าจะให้เขานอนตรงโซฟานี้แหละ Su cara. Pues ya lo hiciste una vez, ¿no, จ bebé? ริงๆอะพี่เราโซฟาจะมีเหรอ Pues no hay más espacio. ¿Contigo? คืนนี้กูนอนตรงนี้แล้วกันนะ พี่ปาน ¿Le va a dar la cama? ห้องปูที่นอนเสร็จแล้วอะพี่ปานไปนอนกันเถอะห้องว่างแล้ว Ah, es otra habitación. Sí tiene otra habitación. พี่ไม่กลัวผีใช่ปะ ไม่กลัวครับ อืมดีแล้วพี่ แต่พี่ลองตัวไว้หน่อยนะ ¿Por qué lo asustaba? Lo máximo que le puede aparecer es un vampiro, pero él sabe cómo lidiar con esos. ป้องนอนได้แล้ว ผมไปนอนก่อนนะพี่ฝันดี ¿Qué se pone? Ah, no, es solo una habitación y le han dejado la habitación y ahora ellos están en la sala. Ya decía yo. Ajá, con fe, no se me acaba la batería. ¿Qué tal tu primera noche ahí, bebé? Probablemente durmió imaginando que esa almohada era su pan. Oh, le dejo ropa y todo. ตื่นแล้วเหรอพี่ เป็นไงเมื่อคืนโดนผีหลอกปะ Y dale con los Mira. fantasmas. นอนหลับสนิทฝันดีตลอดคืนเลยอะ เดี๋ยวเถอะป้อง Adivino con qué เวลามี soñaste. แขกของพี่นะไปถูต่อคุณหิวไหมอะอยากทานอะไรตอนเช้าหรือเปล่า อืม ไม่เป็นไรอะจริงๆพวกฉันไม่ต้องกินอะไรเลยด้วยซ้ำว่าแต่ O sea que no es Una nieve, necesario eso que es- coman, pero de algo se tienen que nutrir, ¿no? Si no toma sangre, la comida al menos Pues mira. debe servir de algo. ว่าแต่นายมีอะไรให้ฉันช่วยไหมอะ จริงๆก็ไม่มีนะผมว่าคุณไปนั่งพักที่โซฟาก่อนนะ โหเธอหน้าปานเอ้ยฉันไม่อยู่บ้านเฉย
สงสัยหรอกสู้ให้ฉันทำตัวเนียนๆช่วยนายทำความสะอาดร้านหน่อยนะ Tiene un punto. งั้นเดี๋ยวคุณไปถูเป็นตรงนั้นก็ได้ ¿Y esto cómo se usa? Está aprendiendo, está aprendiendo. นี่พี่ถ้าไม่เป็นเรื่องเฉยเถอะจะเป็นแขกไม่ใช่ผมนะ ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Claro que sabe. Y si no sabe, lo aprende ahora mismo. Oh. Ah. Tienen 5 añitos esos dos. Mi pan es todo un hermano mayor. Hoy van a ser una familia muy linda. Uy. Pareció que usó su poder, ¿verdad? Porque por el efecto que le pusieron. Pero puede que hayan sido sus Spidey Sense nada más, ¿ok? O sea, puede que lo haya agarrado así เกือบไปแล้วพี่ porque ที่นับ tuvo la ที่ habilidad ขวา y ไม่ทัน ya. อ่ะสุดยอดนึกถึงความไวพี่ Eso, เลย eso. Los Nick reflejos, Peter. พี่อะนะทำอะไรเจ๋งๆมากกว่านี้เยอะ แหมผมชมหน่อยเดียวพี่คุยใหญ่เลยนะ Nomás no se las vayas a mostrar, ¿eh? นี่พี่ ผมรู้นะว่าพี่อะชอบพี่ชายผมอะแต่ผมยังไม่ยอมรับพี่เป็นพี่เขยง่ายหรอกนะ พี่เขยเลยเหรอ งั้นพี่ทำไงป้อมถึงจะยอมรับพี่ Oh, Ramir. ก็ทำให้ผมประทับใจละมั้ง ถ้าพี่ทำได้อะผมยอมรับพี่เป็นพี่เขยเลย Y aquí la opinión de Pan no cuenta, ¿ok? ถ้าพี่ทำได้อะผมยอมรับพี่เป็นพี่เขยเลย แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ประทับใจใครง่ายหรอก Yo creo que sus Spidey Sense lo van a convencer, ¿eh? Oh my god. ¿Hizo que se le fuera ese recuerdo? ขอโทษนะปกป้อง Y bueno, con eso ya estamos seguros de que cuando le sangra la nariz es porque él ha aplicado sus poderes en ellos, en los humanos. Digo, no creo que a los vampiros les pase lo mismo. Feliz cumpleaños, Pon, que seas un buen chico. Es su cumpleaños, te da salud y que estés conmigo por siempre. Oh. โอ้คุณตกใจหมดเลยเสียงดังนะ ถ้าป้องเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ นี่นายไม่ได้เป็นวันเกิดน้องชายนายหรอ ¿Y tú cómo sabías que era su ผม cumpleaños? จะลืมได้ไงอ่ะนั่นน้องชายผมนะ
พรุ่งนี้ดีกว่าโอเคคุณว่าผมควรปรับเพิ่มปะฉันว่าสวยนะ Y no habla del pastel. เรียบร้อยสุขสันต์วันเกิดนะปกป้อง Ay, piensa que lo olvidó. Probablemente ahí también fue cuando Ramil lo leyó, ¿verdad? Por eso sabe que es su cumpleaños. Por eso dijo así que no lo olvidaste. สุขสันต์วันเกิดนะปกป้อง ¿Quién es? Mekin. งั้นขอเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนเลยกันนะครับ มันเกิดน้องหมอเมคินเหรอคะเนี่ย ไม่ใช่หรอกครับ Oh, y él también sabe que es su เราผม cumpleaños. จัด Hermano, claro. Oh, Happy birthday No lo to olvidó. you. Happy birthday to you. Happy birthday. ay, no, me dio bastante happy tristeza que birthday. pensara que lo había olvidado. Happy birthday to you. Mm, สุขสันต์วันเกิดนะปกป้องที่หายก่อนเปล่าด้วยล่ะ เฮ้ยเฮ้ย pero... Ay, bueno. Se veía bonito. No, mi niña. Quedó todo aplastado. ก็เลยไม่รู้เลยว่าหน้าเค้กพี่ปังเขียนว่าอะไรอ่ะ Sí, เขียน cierto. ว่าขอให้ป้องเป็นเด็กดีอะสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับพี่ตลอดไป โอ้ซึ้งนะพี่ปังเสียดายป้องอย่าถ่ายเค้กพี่ปังเก็บไว้ พี่รามินนะพี่รามินไม่อยากให้ En ป้อง vez de estar ganando puntos, se está restando puntos mi Rami. ช่างเถอะแค่พี่ปังจำได้วันนี้เป็นวันเกิดป้องอ่ะแค่นั้นป้องก็ดีใจแล้วแต่พี่จำวันเกิดป้องไม่ได้เนี่ยพี่คงเป็นพี่ชายที่แย่จริงๆนั่นแหละ ที่ผ่านมา พี่อาจจะทำให้ป้องรู้สึกว่า พี่ไม่ได้รักป้องทำให้รู้สึกว่ามีระยะห่าง พี่ขอโทษนะ Ah, se está acabando. Se está acabando la memoria, chicos. Quedan 20 segundos. Después de eso, entonces, ¿qué voy a hacer? ¡Ah! Tendré que transferir los archivos. Ya está, chicos, tuve que borrar el video de Shine. O sea, primero lo pasé a mi laptop, obviamente, y lo borré del celular para tener espacio porque ya no había. Ahora sí, sigamos. พี่ปัน เดี๋ยวป้องขอไปข้างนอกก่อนนะน่าจะกลับเช้าเลยอ่ะ ว่าจะไปทำงานที่มาต่อ วันเกิดนั่นเองต้องไปทำงานอีกเหรอ Va a ir a encontrarse con Mekin, ผ ¿verdad? มก็แค่เปิดโอกาสให้พี่สองคนกัน2-2นะ
ผมดูออกนะว่าพี่สองคนน่ะมีซัมติงกันแน่นอน พี่รามินใช่ลูกค้าอย่างที่พี่บอกผมใช่ไหมล่ะ อันนั้นเอ๊ะใช่ไหมล่ะ เนี่ยอ้อมพี่ปันขอบคุณ Es มาก un นะ niño ครับ bastante ที่ทำให้เกิด inteligente. ผมอะแล้วก็ฝากบอกพี่รามินด้วยนะครับ ว่าผมประทับใจมากยอมเป็นพี่เขยได้ Ah, ไอ้ป้อง ya tiene su aprobación. ไอ้นี่โอ้ย Tú nomás aprovecha el mood, bebé. En tan solo un día ya se ganó el Gullis. เดี๋ยวคุณมาถูกกันตรงนี้เลยสิ รับทราบครับ คุณปันไป คุณถูให้สะอาดด้วยคุณอ่ะได้ไหมรับทราบครับ แล้วก็ถังขยะไปทิ้งข้างหลังด้วย รับทราบครับ แล้วก็ถังนี้ไปเก็บข้างหลังด้วย รับทราบ Algo más. Y bien obediente mi Rami. Oh, un pastel que no se le va a caer. Ay, está bien bonito. ขอบคุณนะครับคุณหมอ กินให้หมดด้วยนะ วันตั้งสติดิใจเธอมาเลย Oh, está saltando de la emoción internamente. ¿Qué vio? Ay, no. Se va a dar cuenta que modificó algo en la memoria de su hermano. ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ คุณรู้ใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้ผมกับน้องชายผมเราไม่อยู่ด้วยกัน เราแยกกันอยู่มาหลายปีจนผมแทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมเคยมีน้องชาย แต่ไม่กี่ปีมาเนี้ยป้องที่ถูกครอบครัวผมทำรับไปเลี้ยงติดต่อมันกลับมา Fue él quien lo buscó. พ่อไม่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างมีแต่ผมที่เปลี่ยนไป ผมไม่ได้เป็นแค่พี่ชายเขานะผมเป็นฮันเตอร์ เป็นนักล่าแวมไพร์ที่พร้อมจะนำอันตรายมาสู่เขาเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันขอโทษนะ ที่ใช้พลังกับน้องชายนายฉันแค่อยากเข้ากับเขาให้ได้ ฉ
ฉันแค่อยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับนาย Fue para quedar bien con él. Yo pensé que era porque había visto sus habilidades. โอกาสจะมีสักครั้งนะปัน คุณห้ามสัญชาตญาณตัวเองไม่ได้หรอกคุณรามิน ทำได้สิปัน ฉันทำทุกอย่างได้เพื่อนายเลยนะ บอกฉันเลยอยากให้ฉันทำอะไรก็ชดใช้สิ่งที่ฉันทำกับน้องชายนาย ฉันทำได้ทุกอย่างเลยนะปัน Ay, mi Ramiro está tan dispuesto a todo por él. แค่อยากทำหน้าที่พี่ชายของผมให้ดีที่สุดแต่ผมไม่ต้องการเอาชีวิตน้องผมไปเสี่ยงอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวสิปัน นายก็รู้นี่ ว่าพลังของฉัน มันไม่ได้ทำอันตรายอะไรเลย แต่คุณเป็นแวมไพร์ไง คุณเป็นอมตะ คุณจะไปเข้าใจอะไรอ่ะ และสำหรับผมอะมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ แต่มันคือชีวิตของน้องชายผม คุณกลับไปเถอะคุณรามิน กลับไปทำหน้าที่คุณแล้วเราไม่ต้องมาเจอกันอีกระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์เป็นไปไม่ได้หรอก Bueno, fue algo que también se me cruzó por la mente, la verdad. Cuando me pregunté, o sea, cuando me di cuenta que ไม่อยากจะ al บ fin อก y al นาย cabo ใช่ไหม él también es ปัน inmortal. Él se va a quedar así siempre. ครับ Mientras que Pan no. นี่คือคำตอบของผมรามิน ช่วยตอบได้ไหมช่วยบอกได้ไหมได้โปรดช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจ ว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกเธอก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะเธอเข้ามาเปิดประตูที่เคยปิดไว้มานานแค่เธอเท่านั้นใจที่เคยอ้างว้างก็พบความหวังอีกครั้ง ช่วยบอกทีคือเธอจริงๆใช่หรือเปล่าที่จะเข้ามาในเพียงคำคืนที่ว่างเปล่าจากท้องฟ้าไร้เงาหรือมีแสงดาวเป็นเธอจริงๆได้หรือเปล่าที่ฉันเฝ้ารอมานานตลอดกาลคนที่คือคำตอบของทุกอย่างในค่ำคืนที่เคยมืดมนกลายเป็นสว่าง Ay. Todo estaba yendo demasiado bien para ser verdad.บอกทีคือเธอจริงๆใช่หรือเปล่าที่ฉันเฝ้ารอมานานตลอดกาลจากท้องฟ้าไร้เงาและมีแสงดาวเป็นเธอจริงๆใช่ไหมเป็นเธอคนที่คือคำตอบของ
ฉันพร้อมแล้ว Van a hacer la ceremonia de ascensión. ครับ นายท่าน ทีอาจงเป่าประกาศไปให้เหล่าแวมไพร์ทั่วทุกทิศได้รับรู้ ว่าผู้นำของเราได้กลับคืนสู่บัลลังก์แล้ว ภายในพบค่ำวันพรุ่งนี้ ขอให้แวมไพร์ทุกตนมารวม Y este güey estaba en pleno banquete. ภายในพบ ค่ำวันพรุ่งนี้ ขอให้แวมไพร์ทุกตนมารวมตัวกันโดยพร้อมเพรียง เพื่อเฉลิมฉลองการขึ้นสถาปนาของราชาแห่งรัตติการ ขอแจ้งทุกหน่วย เป้าหมายเคลื่อนไหวแล้ว ย้ำ เป้าหมายเคลื่อนไหวแล้ว แคสเซอร์บอกว่าเหมือนตอนนี้แวมไพร์ทุกตัวที่เราจับตาดูอยู่เนี่ยกำลังเดินทางมารวมตัวที่แหล่งกบดานของเป้าหมายเรา ตอนนี้ทุกหน่วยพร้อมแล้วเหลือแค่คำสั่งจากนายบอกทุกหน่วยทำตามแผนได้เลย Uy, พวกเรามารวมตัวกันขนาดความมีพวกเราพลาดไม่ได้ uy. Se viene guerra, gente. คราวนี้จะได้จบกันสักที Ay. ¿Es esto un mal augurio?ได้เวลาแล้วครับ นายท่าน Ay, y pensar que había pausado todo esto por su chiquistriquis. Uf, y esos guapos. ได้เวลาแล้วเคียร์ Así que esta es la guarida. La buena. ได้เวลาสมควรแล้ว ที่พวกเราจะเลิกหลบซ่อน เลิกหวาดกลัวถึงเวลาแล้วที่เผ่าพันธุ์ของเรา จะกลับมาเรื่องอำนาจอีกครั้ง ไม่ต้องเร้นกายอยู่ในเงามืดอีกต่อไป ด้วยพลังอำนาจแห่งทายาทคนสุดท้ายของสายเลือดชลูเอลอันบริสุทธิ์รามิลโซลาชลูเอล Uy. La buena. La entrada, la entrada. Ay, lo guapo que está. Uy. No, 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 el aura de poder.
Y ya, me van a dejar así la escena. พวกเราจะแฝงตัว Nos infiltraremos en su เข้าไปในงานเลี้ยง celebración. ของพวกมัน ตามผมมา Lo va a salvar. นายพาฉันไปไหนตามผมมาเถอะ ฉันได้ไปไหนทั้งนั้น No, bueno. Para que le haga caso, dice. Güey, estaba vestido con el traje de cazador, ¿verdad? O sea que probablemente pues va a fingir participar de esta misión junto con los cazadores, pero en realidad solo está infiltrado para poder salvar a Ramil o algo así. Ok, todo eso se nos viene en el siguiente episodio, chicos. Y bueno, chicos, este fue el episodio 5 de Revamp. A ver, vimos finalmente cómo fue la separación de Pan y su hermanito cuando eran chiquitos. Volvimos a ver lo que pasó ese día fatídico en el que, pues al parecer, algunos vampiros atacaron el orfanato donde Pan estaba. Ahora, supongo que Ramil apareciendo en el sueño fue nada más lo que les digo, ¿verdad? Una representación de él entrando en la mente de Pan. No creo que él haya estado ahí ese día, porque si no, si hubiera sido como un recuerdo de Pan, obviamente Pan le hubiera preguntado qué pasó. O sea, de hecho todo este episodio se hubiera estado preguntando eso y hubiera estado intentando averiguar si realmente él estuvo ahí o no, pero no, creo que inmediatamente se dio cuenta que era nada más pues Ramil entrando en su mente nuevamente, sin su autorización, y por eso es que Ramil mismo le promete que ya no lo va a volver a hacer sin su consentimiento. Entonces, él ya había prometido eso y ahora imagínense cómo le afectó a Pan el darse cuenta que hizo lo mismo con su hermano. La verdad es bastante entendible que se haya enojado, o sea, hasta a mí incluso me dejó bastante sorprendida que pues haya hecho lo que hizo. Al principio yo pensé que era pues por el bien del secreto entre vampiros y humanos. Y al menos ahí dije, bueno, es entendible, pero si nada más era por quedar bien ante su hermano, pues no, creo que no era suficiente motivo para haber irrumpido en su mente. Y menos aún sabiendo que la consecuencia es que pues le sangre la nariz, de algún modo se siente bastante invasivo, ¿saben? Entonces, por ese lado entiendo el enojo de Pan y que a partir de ahí le hayan empezado a surgir como que miedos o esa sensación de que no pertenecen al mismo mundo y que va a ser complicado que lo de ambos pues funcione. Yo en su lugar sí le hubiera dado una oportunidad más, o sea, no creo que haya sido como para echarlo de su casa, pero pues cada quien con sus límites. Al fin y al cabo sabemos que esta es una etapa bastante importante para Pan porque justo ahora está volviendo a recuperar a su hermano, o sea, es lo único que tiene. Y recién después de no haber estado con él durante todo este tiempo porque no podía, finalmente está teniendo la oportunidad, por lo tanto su mayor misión es protegerlo, es cuidarlo. Obviamente también entiendo el lado de Ramil, o sea, durante todo este tiempo ha estado haciendo su mejor esfuerzo para entrar a su vida, para tratar de ganárselo, para darle tiempo, para que piense bien su respuesta. La convivencia entre los tres fue tan bonita, la relación entre el hermano de Pan y Ramil también es muy divertida. Probablemente el hombre estaba ya casi seguro de que la respuesta final de Pan iba a ser un sí, pero pues al final el error que cometió le terminó costando esa respuesta. Le dijo que no como respuesta final y claramente eso lo destrozó, o sea, y bueno, creo que a ambos, o sea, si bien Pan parecía estar fuerte hasta el último momento, esperó a que Ramil se fuera para realmente pues dejar salir todas sus verdaderas emociones. Dado que en teoría esa era la respuesta definitiva, ahora Ramil pues está decidido a finalmente participar de la ceremonia de ascensión. Digamos que ahora solo le queda un camino por seguir, porque si había pospuesto todo esto de la ceremonia es precisamente por Pan, pero si ya no lo tiene a él, digamos que ya no tiene sentido. Entonces finalmente decide hacerlo, decide dar ese paso. Están reuniendo a todos los vampiros para que participen de esta ceremonia. Y ahí es cuando van a aprovechar los cazadores pues para hacer lo suyo. Probablemente la que le avisó a Pan fue la chica, ¿verdad? Porque ella sabe qué es lo que siente
Pam por Ramil, entonces o es eso o le escribió para ver si quizá él quería participar. Si es así, sería más fácil que para el siguiente episodio pues se infiltre en los cazadores y pueda ayudar a Ramil. Claramente al ver a su hombre en peligro pues va a decidir salvarle la vida, incluso si tiene que ir en contra de sus propios amigos, incluso si está enojado con él, incluso si cree que lo de ellos no va a funcionar. Su prioridad es salvarlo porque lo quiere y lo ama. Nosotros lo sabemos, nomás le falta pues aceptarlo. Bueno, no es que no le haya aceptado, pero nomás le falta tomar la decisión final de estar a su lado. Pero bueno, ya veremos cómo sigue la cosa, chicos. Me gustaron mucho las interacciones entre Mekin y Pong. Son muy lindos juntos. Mekin también es un amor. Les digo que es como que el que más tiene esta visión humana de toda la situación, por lo tanto es entendible que Ramil se haya abierto con él, que le haya contado sus sentimientos, y amo los consejos que pues Mekin también le da de vuelta tanto a él como a Pong. De verdad que estoy amando mucho su personaje. Pero nada, chicos, cuéntenme ustedes también qué les pareció el episodio. Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.